สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราจะมารีวิวประสบการณ์สอบ DELF-ADER หรือว่าประสบการณ์สอบวัดระดับภาษาฝรั่งเศสนะคะแนะนำตัวกันก่อนนะคะเราชื่ออินดี้หรือทุกคนจะเรียกเราว่าอินดี้อินฟินิตี้ก็ได้นะคะก็เป็นฉายาของเราเองซึ่งต้องบอกก่อนว่าการสอบครั้งนี้เป็นการสอบครั้งแรกของเราเป็นครั้งแรกที่ต้องเดินทางไปที่สมาคมฝรั่งเศสที่กรุงเทพคือตื่นเต้นมากการเดินทางของเราก็เริ่มจากออกจากที่พักตั้งแต่เช้าเลยนะคะต้องบอกก่อนว่าจริงๆในอีเมลที่เขาส่งมาค่ะเขาบอกว่าสอบช่วง 11:30 น.เนาะแต่ว่าตอนที่เราออกจากบ้านตอนนั้นก็ประมาณ 8 โมงอะไรอย่างนี้เราขึ้นบัสนะคะไม่แน่ใจว่าหมายเลขไหนเราใช้ Google นะคะสักพักก็ไปลงที่สถานีตรงข้ามกับสถานทูตญี่ปุ่นแล้วก็เดินข้ามถนนมานิดนึงเสร็จแล้วก็เดินเทียบกำแพงของสถานทูตญี่ปุ่นเนาะจากที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือกำแพงสถานทูตญี่ปุ่นสูงมากแล้วก็หนาทึบมองอะไรไม่เห็นเลยแต่ว่าเดินไปเรื่อยๆนะคะจนถึงหัวมุมก็จะเจอกับตึกวันแบงคอกนั่นเองตึกก็สวยใหญ่มากนะคะจากวิดีโอตรงนี้นะคะไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นสุดปลายทางหรือเปล่าแต่สปอยก็คือเราต้องเดินไปจนสุดค่ะคือไกลมากไกลแบบ3,000,000%ระหว่างทางนะคะเราก็จะเจอกับสถานทูตออสเตรเลียด้วยนะคะแต่จะบอกว่าตอนเราเดินก็คือเขินมากเพราะว่ามีพี่ยามมองหน้าเราอยู่แล้วเราก็มาถึงตรงสุดทางนะคะเลี้ยวซ้ายไปมองเห็นทันทีเลยนะคะคือตึกมันใหญ่แล้วก็สวยกว่าที่คิดมากๆๆๆเพราะว่าที่เราเห็นจากในรูปใน Google หรือว่าใน Facebook อะไรเงี้ยค่ะก็คือเห็นแค่แบบมันเป็นหน้าตาอย่างนี้แต่ว่าพอมาเห็นจริงๆอะคือมันใหญ่แบบOh my god ฉันอยากเรียนที่นี่ลืมบอกนะคะที่นี่นะนอกจากจะสอบแล้วเนาะก็ยังมีพวกคลาสฝรั่งเศสอะไรอย่างงี้เนาะก็มีคนฝรั่งเศสมาเรียนที่นี่แล้วก็มีคนไทยมาเรียนที่นี่เนาะพอเข้าไปแล้วนะคะของเราก็คือเจอกับเหมือนเป็นป้ายบอกตารางเวลาว่าA2 สอบตอนนี้ B1 สอบตอนนี้แล้วข้างๆก็คือจะมีเก้าอี้ให้นั่งซึ่งตอนที่เราไปถึงนะคะก็ประมาณ 9 โมงกว่าๆเนาะก็เหลือเวลาประมาณแบบ2 ชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะก็เตรียมตัวไปแต่เอาจริงๆก็คือตื่นเต้นไม่ได้เตรียมตัวเท่าไหร่แล้วก็ตอนที่ใกล้ถึงเวลาสอบค่ะตอนนั้นประมาณ 11:20 เนาะเราก็เริ่มแล้วว่าทำไมไม่มีคนมาเรียกวะเพราะว่าเราเข้าใจว่าจะมีคนมาเรียกไงแต่ความจริงก็คือเราต้องขึ้นไปเองของเรานะคะก็คือชั้นที่3ชั้นที่เขาบอกในป้ายอะค่ะว่าต้องไปตรงนี้เพื่อสอบอันนี้สำหรับเลเวลนี้ซึ่งขึ้นไปถึงแล้วก็จะมีป้ายให้เช็คชื่ออีกทีว่าชื่อเราถูกไหมแล้วก็จะมีพี่ทีมงานนะคะบอกว่าเอาอะไรเข้าไปได้บ้างก็คือมีกระเป๋าแต่ว่าต้องปิดเสียงโทรศัพท์ห้ามเอาสมาร์ทวอทช์เข้าไปเนาะที่สำคัญก็คืออย่าลืมบัตรประชาชนประจำตัวกับบัตร Convocation ที่เขาส่งมาให้ทางอีเมลนะคะสอบทักษะแรกนะคะก็คือทักษะการฟังเราก็จะได้เข้าไปในห้องออดิทอเรียมนะคะหรือเป็นห้องที่คล้ายๆกับโรงละครที่มีที่นั่งเหมือนในโรงหนังอะค่ะเราก็เข้าไปนั่งตรงไหนก็ได้แต่ว่าต้องนั่งตรงที่มีป้ายติดไว้ว่า DELF เนาะเขาก็จะวัดระยะห่างว่าโอเคตรงนี้ลอกกันไม่ได้แล้วก็ไปเลือกนั่งได้เลยเนาะซึ่งเราจะบอกว่าเราเป็นคนแรกที่เข้าไปในห้องสอบแล้วก็แบบเฮ้ยมันต้องให้นั่งตรงไหนวะคนอื่นเขานั่งตรงไหนกันอะไรอย่างงี้เราก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆก็ไหนๆนั่งแถวแรกเลยคิดในใจก็คือ1เสียงมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่า2ก็คือเราจะได้ไม่ถูกรบกวนเวลาแบบคนอื่นยุกยักอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรานั่งข้างหลังใช่ไหมล่ะเราก็เลยตัดปัญหาทั้ง2อย่างโดยการนั่งแถวแรกสุดเลยแต่ว่าเราก็ไปนั่งตรงริมๆเนาะพอทุกคนเริ่มทยอยเข้ามาเราก็หันไปดูสุก็คือทุกคนนั่งข้างหลังหมดเลยจ้าฉันอยู่คนแรกคนเดียวเราก็ไม่สนค่ะเรายึดมั่นในที่ของเราเนาะจริงๆที่ตรงไหนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละเนาะเพราะว่าลำโพงเขาดีมากจริงๆก่อนสอบนะคะก็จะมีคุณครูเป็นคนฝรั่งเศสเขาก็จะพูดถึงเรื่องกติกาในห้องสอบแล้วก็จะเปิด
เทสเสียงว่าได้ยินไหมได้ยินชัดเจนไหมอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็จะบอกด้วยว่าให้เขียนเลขตรงนี้ก่อนนะแล้วก็จะเริ่มเวลาเท่านี้หมดเวลาเท่านี้เนาะซึ่งตอนที่เราสอบอะค่ะก็ไม่ได้เริ่ม11:30เป๊ะๆตอนเราเข้าห้องออดิทอเรียมก็ประมาณ11:45แล้วเนาะส่วนสอบจริงๆอะก็ประมาณเที่ยงเลยนะเพราะว่าต้องเทสต้องรอดูที่นั่งอะไรอย่างนี้ก่อนเขาจะแจกกระดาษทดมาแล้วก็ในส่วนคำถามที่เราเจอนะคะเดี๋ยวเราจะพูดในพาร์ทถัดไปเนาะโอเคทักษะต่อมานะคะก็คือทักษะการอ่านแล้วก็การเขียนจริงๆทักษะฟังอ่านเขียนเนี่ยสอบในห้องเดียวกันทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็สอบต่อเนื่องกันเราก็ต้อง manage เวลาเองเราสามารถเข้าห้องน้ำได้แต่ว่าต้องอย่าลืมว่าเราจะเสียเวลาตรงนั้นไปสอบ3 พาร์ทแรกจบแล้วนะคะเราก็ลงมากินข้าวตามปกติได้เลยนะคะเพื่อนๆอาจจะสั่ง Grab มาหรือว่าอาจจะห่อข้าวมาเองก็ได้นะคะในส่วนของพาร์ทการพูดเนี่ยเราขอเตือนทุกคนนิดนึงนะคะก็คือว่าในใบ convocation เขาบอกว่าเราต้องสอบบ่าย 3:55ก็คือเกือบ4 โมงเลยแต่ว่าของจริงเขาเลื่อนขึ้นกลายเป็นประมาณบ่าย30ประมาณนี้เลยก็คือเลื่อนขึ้นเยอะมากก็เตรียมตัวให้ดีๆอย่าไปเตรียมตัววินาทีสุดท้ายนะคะอาจจะมีการแบบว่าเลื่อนขึ้นเนื่องจากว่าคนมาสอบเขาไม่มาอะไรประมาณนี้ค่ะขาดสอบโอเคพอใกล้ถึงเวลาสอบพาร์ทการพูดแล้วเนี่ยเราก็ต้องขึ้นไปเองเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือตามชั้นที่เขาบอกในใบ convocation เรานะคะก็ขึ้นไปที่ชั้น4ขึ้นไปแล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งรออยู่หน้าห้องต่างๆเนาะแล้วก็ดูหน้าห้องหมายเลขห้องดีๆว่าเราอยู่ห้องไหนเมื่อใกล้ถึงเวลานะคะเขาจะมีพี่ทีมงานที่มาเรียกชื่อเรากับชื่อเพื่อนอีกคนนึงเนาะเราจะเข้าไปพร้อมกัน2 คนในห้องเตรียมตัวห้องนี้นะคะเขาก็จะมีโต๊ะตัวหนึ่งซึ่งกระดาษวางเรียงเต็มไปหมดเลยเราก็ต้องอย่างที่รู้กันนะคะก็คือจับขึ้นมา2 ใบแล้วจาก2 ใบที่เราจับขึ้นมาเราก็ต้องอ่านหัวข้อนะคะว่าหัวข้อไหนเราถนัดมากกว่ากันแล้วก็เลือก1 ใน 2เนาะเสร็จแล้วเราก็กลับมานั่งตรงที่นั่งเขาก็จะให้ดินสอปากกาแล้วก็กระดาษทดมาให้เราจดเนาะเราก็ต้องจดตามสิ่งที่เราอยากพูดจดเป็นการจดคร่าวๆค่ะเขาก็จะจับเวลา10 นาทีด้วยนะคะระหว่างนี้พอครบ10 นาทีปุ๊บเขาก็จะเชิญเราออกจากห้องไปอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องสำหรับการสัมภาษณ์จริงๆแล้วเรากับเพื่อนนะคะเราก็ต้องแยกกันไปคนละห้อง2 คน2 ห้องเนาะสำหรับห้องเรานะคะเราเข้าไปเจอครูผู้ชายฝรั่งเศส1 คนแล้วก็ครูผู้ชายคนไทย1 คนเนาะเราหันไปข้างหลังนะคะเขาก็จะมีนาฬิกาขึ้นไว้เหมือนกันว่ากี่นาทีอะไรอย่างนี้แล้วเราก็เข้าไปสวัสดีแล้วก็วางของอะไรเรียบร้อยเนาะสอบเสร็จแล้วก็จริงๆก็คือไม่นานเลยเวลาผ่านไปไวมากถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเลิกประมาณบ่าย 3:30หรือว่าบ่าย 3:40ประมาณนี้เนาะแล้วก็สามารถเดินลงบันไดหรือว่าลงลิฟต์มาก็ได้นะคะแล้วจริงๆตอนเราสอบเสร็จแล้วตื่นเต้นมากแต่ว่าจำได้ว่ามีไฟลท์ประมาณ1 ทุ่มแล้วก็ต้องรีบเดินทางจากศูนย์สอบไปยังสนามบินอีกเนาะก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปมาเลยค่ะทุกคนสำหรับตัวข้อสอบที่เราเจอนะคะเราไม่แน่ใจว่าเราสามารถพูดได้มากขนาดไหนแต่ว่ามันจะมีช่องหนึ่งที่เราไปดูมาแล้วข้อสอบค่อนข้างคล้ายเลยค่ะมันเป็นเหมือนกับแนวข้อสอบที่ทางตัวศูนย์สอบเขาประกาศเอาไว้ในเว็บไซต์เนาะเราก็เข้าไปดูว่าแนวมันจะเป็นประมาณไหนซึ่งแนวที่เราเจอนะคะก็เป็นแบบเดียวกันเลยเนาะมันก็จะมีคำถามที่แบบคล้ายๆกันซึ่งในพาร์ทฟังเนี่ยเขาจะให้เวลาเราอ่านโจทย์ค่อนข้างนานเลยนะคะในแต่ละข้อประมาณ1 นาทีก่อนที่เขาจะเล่นเทปแล้วก็อย่าลืมว่าเวลากาข้อสอบค่ะต้องกาให้ถูกตามเงื่อนไขเขาด้วยก็คือเขาจะเขียนไว้อยู่ข้างหน้าว่าเวลากาเราจะต้องกายังไงก็คือต้องกาให้เต็มช่องสี่เหลี่ยมเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าที่หลักสูตรเขาเพิ่งมาปรับใหม่เนาะปรับตัวข้อสอบให้ไม่มีข้อเขียนแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีข้อเขียนเราเคยไปดูข้อสอบเก่าๆเขาจะมีช่องว่างไว้ให้เราเขียนคำตอบแต่ว่าปัจจุบันก็คือไม่มีแล้วมีแค่ข้อกาอย่างเดียวแล้วก็ฟังแล้วก็กาได้ระหว่างที่เขากำลังเล่นเทปค่ะ
ซึ่งรายละเอียดนะคะจริงๆเราก็ไปดูมาจากช่อง French Peak อีกแล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้อธิบายคร่าวๆในณตอนนี้นะ ก็คือจะมีทั้งหมด4 exercise ใน exercise ที่ 1 ก็จะเป็นการเปิด1เทปแล้วก็ตอบ1ข้อ มีทั้งหมด6ข้อเนาะ ส่วน exercise ที่ 2 ก็จะเปิด1เทปตอบ2ข้อ มีทั้งหมดรวม6ข้อ exercise ที่ 3 นะคะจะเป็นการเปิด1เทปแล้วก็ตอบทั้งหมดรวดเดียว6ข้อเลย ตัวอย่างก็เช่นสมมุติที่สถานีรถไฟอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคนที่ประกาศโดยใช้พวกไมโครโฟนเขาก็จะบอกว่ารถไฟขบวนไหนสถานีเท่าไหร่จะเข้ามากี่โมงอะไรประมาณนี้ค่ะหรืออย่างตอนที่เราเข้าไปในโรงหนังโรงละครผู้พูดอะไรให้คนดูหรือผู้ชมทำแล้วก็อาจจะมีการเตรียมของไปบ้านคนนู้นคนนี้ไปทำกิจกรรมต่างๆต้องเตรียมอะไรไปบ้างค่ะส่วนใน exercise ที่ 4 นะคะจะพิเศษกว่าใครก็คือว่ามันจะเป็นตาราง dialog 1 2 3 4แล้วก็เป็นตาราง A B C D ก็คือ A อาจจะเป็นโจทย์ประมาณว่ามีการเชิญชวนใครบางคนหรือมีการขอบคุณหรือขอโทษหรือว่าเป็นการพูดถึงเรื่องเวลาเราต้องกาว่า dialog ที่ 1 อาจจะเกี่ยวข้องกับการขอโทษขอโพยคนอื่นว่ามาสายdialog ที่ 3 อาจจะเป็นเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือก็เราต้องวิเคราะห์ว่าแต่ละdialogมันตรงกับช้อยไหนพยายามอ่านโจทย์แล้วก็ดูรูปภาพวิเคราะห์ว่าแต่ละคำเขาอาจจะพูดถึงเรื่องอะไรคำตอบที่เราอาจจะได้ยินจะเป็นประมาณไหนถัดมาในส่วนของ part reading นะคะจริงๆเขาจะให้ข้อสอบมาทีเดียวตั้งแต่แรกเลยเนาะตั้งแต่ก่อนสอบฟังเราก็สามารถเปิดมาดูได้คร่าวๆทีนี้ในส่วนของข้อสอบที่เราเจอเนี่ยใน exercise ที่ 1 เขาให้โจทย์มาเป็นเหมือนกับคำโปรยของหนังสือทั้งหมด6เล่มเนาะหน้าที่ของเราเนี่ยจะต้องเลือกว่าไอ้หนังสือแต่ละเล่มเนี่ยควรจะเหมาะให้กับใครทีเนี้ยในโจทย์นะคะเราก็ต้องมาดูข้อที่1 2 3 4 5ว่าคนที่1คนที่มีลักษณะนิสัยประมาณนี้ควรให้หนังสือเล่มไหนกับเขาสมมติว่าคนที่1เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบอ่านสารคดีท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆเราก็อาจจะแนะนำหนังสือที่เป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเช่นการไปเยี่ยมชมประเทศสเปนคนที่2อาจจะเป็นคนที่ชอบอ่านเรื่องเกี่ยวกับความรักเราก็อาจจะให้นิยายที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องรักของคน2คนส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างง่ายเลยเพราะว่าเราสามารถตัดช้อยได้ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคนที่2ใช่ไหมเขาชอบอ่านเรื่องแนวรักถ้าเกิดว่ามีหนังสือที่เป็นเกี่ยวกับชีวประวัติหรือว่าเป็นนิยายสืบสวนเราก็สามารถตัดออกได้เลยง่ายๆก็คือเราต้องรู้คำศัพท์ในส่วนของ exercise อื่นๆเราจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีข้อหนึ่งที่เป็นเหมือนกับข้อควรระวังหรือว่าเป็นขั้นตอนในการทำงานณที่ที่1ว่าเข้ามาแล้วต้องใส่เสื้ออันนี้ต้องล้างมือแล้วก็เช็ดโต๊ะทุกครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็ต้องตอบคำถามตามที่เขาถามแล้วเขาจะถามประมาณว่าข้อใดกล่าวผิดเขาก็จะให้ช้อยมา3ช้อย A B C เราก็ต้องอ่านว่าข้อความไหนเป็นเหมือนกับเป็น paraphrase ของข้อความที่เขากำหนดให้เราก็ตอบข้อที่ผิดไปแล้วก็เพิ่งจำได้ว่ามีเหมือนกับเป็นการเขียนข้อความไปหามิสเตอร์สักอย่างหนึ่งเหมือนกับเป็นการรายงานว่าพนักงานคนนี้เข้างานไหมพนักงานคนนี้จะไปทำธุระที่ไหนซึ่งชื่อพนักงานของแต่ละคนก็คือจะคล้ายกันมากแบบเป็นดูปองดูบัวดูบลาบลาบลาก็คืออ่านแล้วมันจะสับสนวิธีทำข้อแบบนี้นะคะเราก็ใช้วิธีการเหมือนกับเขียนเป็นตัวเลขเอาเนาะว่าคนนี้เป็นคนที่1คนนี้เป็นคนที่2แยกให้มันดูง่ายๆไปเลยค่ะเราสามารถเขียนในข้อสอบได้ตามปกตินะแล้วก็การในข้อสอบตัวนั้นเลยเนาะมาต่อกันที่ part writing นะคะของเรานะคะเป็นการเขียนจดหมายหาเพื่อนทั้ง2อันเลยเนาะแต่ว่าอันแรกเป็นเหมือนกับการตอบกลับข้อความกับอันที่2เป็นการเขียนทักหาเขาเป็นการรายงานเหตุการณ์ว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นซึ่งอันแรกอันที่เราจะต้องตอบกับเพื่อนเนี่ย
คือเราจะต้องปฏิเสธเพื่อนนะคะเหมือนเพื่อนเขามาเชิญชวนเราไปงานหรืออะไรสักอย่างคือเราจำไม่ค่อยได้แต่ว่าเราต้องปฏิเสธเขาไปด้วยเหตุผลต่างๆโดยที่เราสามารถคิดเหตุผลขึ้นมาเองได้เลยนะคะอย่างเราก็คือเอาเหตุผลเรื่องที่ว่ามีการนัดกับคุณหมอไว้แล้วก็เป็นนัดสำคัญไม่สามารถเลื่อนได้หรือคนอื่นอาจจะเป็นมีวันเกิดของคนอื่นเข้ามาพอดีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะส่วนอันที่2เป็นการเขียนจดหมายหาเพื่อนของเรานะคะก็คือเหมือนเราเพิ่งย้ายเข้ามาฝรั่งเศสสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วเราก็รายงานเพื่อนว่าเราเข้าพักที่ไหนเราก็สามารถแต่งเรื่องขึ้นมาได้เองเหมือนเดิมเลยเราก็บอกไปว่าเราพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แล้วเขาก็ให้อธิบายว่าเราทำอะไรมาที่ผ่านมาเนาะสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เลยตอบไปว่าเราเดินไปดูนู่นนี่นั่นแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมากได้พูดคุยกับเพื่อนบ้านน่ารักมากในส่วนของพาร์ทสุดท้ายนะคะพาร์ทที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือพาร์ทการพูดเนาะในระดับ Delft Arder นะคะพาร์ทแรกก็คือการแนะนำตัวซึ่งพาร์ทนี้นะคะจริงๆเราสามารถอ่านสคริปต์ไปได้นะแต่ว่าเราก็ไม่แนะนำให้ทุกคนท่องสคริปต์เป็นเหมือนกับหุ่นยนต์พูดนะเพราะว่ากรรมการเขาก็ดูด้วยว่าเราสามารถพูดได้จริงไหมไม่ใช่การท่องสคริปต์อย่างเดียวนะพาร์ทแรกเนี่ยค่อนข้างไวนะคะกรรมการเขาก็จะถามคำถามตามมาด้วยนะอย่างของเราก็คือโดนว่าทำไมถึงเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสเนาะในพาร์ทที่2นะคะก็คือพาร์ทที่เราเพิ่งไปจับหัวข้อมาในห้องเตรียมตัวเนาะของเรานะคะได้หัวข้อเกี่ยวกับบุคคลที่คุณชื่นชอบหรือว่าคนที่สำคัญต่อคุณที่คุณไม่สามารถขาดได้ประมาณนี้เราก็ควรจะพูดให้ได้สักประมาณ1 นาที1 นาทีครึ่งกรรมการเขาก็จะมีการถามคำถามถามตอบกลับด้วยนะถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราพูดไปนั่นแหละยกตัวอย่างของเรานะคะเราพูดเกี่ยวกับเพื่อนสนิทของเราเนาะกรรมการเขาก็ถามว่าเรารู้จักเพื่อนสนิทได้ยังไงและในพาร์ทที่3นะคะก็คือการพูดเกี่ยวกับหัวข้อที่เราจับขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เป็นการโต้ตอบบทสนทนาเนาะกับกรรมการสารภาพว่าตอนแรกเรางงว่าเราจะต้องคุยกับใครแล้วก็มองซ้ายมองขวาต้องคุยกับอาจารย์คนไทยหรือว่าอาจารย์คนฝรั่งเศสแล้วก็มองหน้าอาจารย์คนไทยอย่างเดียวเลยจนอาจารย์ฝรั่งเศสเขาเซฮายแล้วก็ต้องพูดกับคนนี้นี่เองแล้วก็ให้กลับไปเนาะเรานะคะก็เลือกหัวข้อที่เป็นเกี่ยวกับว่าเราจะต้องถามไกด์ว่าเราควรจะทำกิจกรรมอะไรที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงฤดูหนาวซึ่งสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยปกติเขาก็มีชื่อเสียงในเรื่องของสกีแล้วก็การปีนเขาเนาะเราก็เลยคุยกับหัวข้อนั้นแล้วก็พูดถึงอุปกรณ์ว่าต้องเตรียมตัวอะไรไปไหมแล้วก็ตารางการเข้าไปเล่นสกีได้ตอนไหนบ้างเป็นบทสนทนาสั้นๆนะคะทุกอย่างก็เกิดขึ้นไวมากไวจริงๆคือจำได้ว่าสมองค่อนข้างแหลกตอนนั้นเราก็แบบเขาพูดเลขอะไรนะกี่โมงนะเสร็จแล้วเราก็ประมวลผลแล้วเราก็ค้างอยู่นานมากแล้วเราก็มองหน้าอาจารย์คนไทยมองหน้าอาจารย์คนฝรั่งเศสมองซ้ายมองขวาเราก็โอเคถามเขาว่าอะไรนะซึ่งอาจารย์เขาก็ตอบตามปกติเลยนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนเจอประสบการณ์เดียวกันก็ไม่ต้องกลัวนะก็คือถามไปเลยว่าทวนอีกครั้งได้อีกไหมพอบทสนทนาจบเราก็ขอบคุณอาจารย์นะคะเราก็เดินออกจากห้องสอบตามปกติเลยก็คือมีความสุขมากหลังจากที่สอบเสร็จแล้วเนาะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของประสบการณ์การไปสอบ Delft Arder หรือว่าสอบฝรั่งเศสของเรานะคะจริงๆคลิปนี้เราทำเพื่อส่วนหนึ่งก็คือเอาไว้ดูเองอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนเผื่อบางคนที่จะไปสอบแล้วไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงหรือว่าศูนย์สอบมันเป็นยังไงก็ดูคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรที่เป็นประโยชน์เนาะถ้าเกิดว่าทุกคนมีข้อติชมเกี่ยวกับคลิปนี้หรือว่าอยากจะถามเกี่ยวกับข้อสอบ Delft Arder ที่เราเจอนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะแล้วก็จะเข้าไปตอบเนาะซึ่งปัจจุบันนะคะผลคะแนนก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ผ่านนะคะสำหรับคะแนนย่อยของแต่ละพาร์ทนะคะสำหรับเราคือเป็นที่น่าพอใจมากๆเลยบางอันก็คือเกินคาดมากๆเราก็ภูมิใจในตัวเองสุดๆเลยเนาะ
สำหรับใครที่อยากรู้วิธีการเรียนฝรั่งเศสของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะ เพราะว่าเราจะทำคลิปในคลิปต่อๆไปเกี่ยวกับว่าเราเตรียมตัว Delft Ader แล้วก็เรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยตัวเองยังไง เราลืมบอกนะคะว่าเราเรียนทั้งหมดด้วยตัวเองเลยเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมากเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย